ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมทำบุญตักบาตรน้อมมุทิตารำลึกครูบาเจ้าศรีวิชัยครบรอบ90ปีพิธีลงจอบแรกการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่9พฤศจิกายนพุทธศักราช2567ช่วงเช้า 6:09 นศรัทธาประชาชนพร้อมกันณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย 6:19 ประธานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ถวายเครื่องสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัยถวายเครื่องสักการะเจ้าแก้วนวรัตน์พระครูปัญญาสังฆการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระรามหลวงนำกล่าวทำถวายเครื่องสักการะบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยพร้อมโยงข้าวบาตร 6:29 พิธีทำบุญตักบาตรรำลึกมุทิตาครูบาเจ้าศรีวิชัยมีพระภิกษุสามเณรในพิธี219รูป 7:29 ประธานในพิธีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลอาราธนาพระปริตพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ประธานฝ่ายคารวาสโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวพบปะประชาชนหลังจากประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาเทิดเกียรติคุณครูบาเจ้าศรีวิชัยและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวพบปะประชาชนที่ไปร่วมในพิธีกล่าวคำถวายพระตาหารถวายเครื่องทายทานพระสงฆ์อนุโมทนาแผ่เมตตาวันทาเป็นเสร็จพิธีถวายพระตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยหลังจากนั้น 9:00 นก็มีพิธีเปิดโครงการสักการะครูบารักษาห้วยแก้วโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานกล่าวเปิดโครงการโดยผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการสักการะบูชารักษาห้วยแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวให้โอวาทสมาชิกผู้ถูกคุมของจังหวัดเชียงใหม่อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่นำสมาชิกผู้ถูกคุมจำนวน60คนออกบริการสังคมพัฒนาทำความสะอาดรอบอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยและนำตกห้วยแก้วตามโครงการสักการะครูบารักษาห้วยแก้วเป็นเสร็จพิธีก็เป็นงานอันสำคัญงานทำบุญตักบาตรน้อมมุทิตารำลึกครูบาเจ้าศรีวิชัยครบรอบ90ปีพิธีลงจอบแรกสร้างทางขึ้นดอยสุเทพปีนี้จัดงานเสาร์ที่9พฤศจิกายนพุทธศักราช2567ช่วงเช้า 6:00 นเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญและผู้ที่จะได้น้อมรำลึกนึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยทั้งคนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่9พฤศจิกายนช่วงเช้า 6:00 นร่วมงานนี้ได้บุญได้ความดีได้ความสุขใจโดยทั่วหน้ากันฟันบากหักทางต้นไม้แดงไม้เป่าพร้อมคอยภูเขา